ช้อนมีอะไรอยู่ในมือมีปุ่มด้วยเย่อะได้ด้วยโอ้ยปุ๊บเจ็บมีชื่อกากินได้มีชูการ์อยู่ไหมชิมกันนะเอ๊ะว้าววันนี้อยากได้เด็กฟูดฟ้าวเดี๋ยวไปสั่งน้องคุณเห็นช่างหรือเปล่าช่างมันโตอุ๊ยหยุดได้ยังไงจิงเกิลเบลจิงเกิลเบลจิงเกิลเบลโอ้ยสวยมากให้เราเลยปิดตาดูแม่คุกกี้เห็นไหมของกินนะวันนี้อยากกินผักที่ตะกอบไม่ได้เบเบ้โปรตีนนี่บายบายกินนะอร่อยมากอุ้ยมันหนูเองได้แล้วมันไม่ยอมทำไหมมามีอีกอันนั้นก็มีนะมามีเชียone more is the dish one more มีเอาหมดเดียวจับมาไปให้อีกใช่ไหมกดเยอะมันมีบายสีอยู่อันนี้มันใหญ่หมดเก่งมามีรู้ได้ไหมมามี Yes you can งานมาดีบีบใครเดี๋ยวโอ๊ยมาเป็นบีบเสียต่อไปต้องบีบสีบุยเชียร์ here There's a monster like a monster oh ไม่คิดมาคิด what's your Mary คิดมา we wish you คิดมา we wish you a Merry Christmas and happy